สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทำวันนี้ทำดีทุกวันในตอนนี้เราจะมาพูดถึงความหนักอึ้งที่หลายคนกำลังเผชิญอยู่ค่ะความรู้สึกที่ต้องเก็บกดอมทุกข์อัดอั้นตันใจและเต็มไปด้วยความรู้สึกด้านลบจนมันค่อยๆสะสมอยู่ในใจและทำให้เราเหนื่อยหนักขึ้นอย่างรวดเร็วความหนักอึ้งนี้มักจะเปลี่ยนวันธรรมดาในการทำงานของเราให้เต็มไปด้วยความตึงเครียด และมักมีต้นตอมาจากคนคนเดียวค่ะใช่แล้วค่ะปัญหาที่ว่านี้ก็คือการต้องเผชิญกับหัวหน้าท็อกซิกหรือเจ้านายที่มีพฤติกรรมเป็นพิษนั่นเองค่ะหลายครั้งที่เราเริ่มต้นทำงานด้วยความตั้งใจอย่างเต็มเปี่ยมอยากเรียนรู้เติบโตและสร้างคุณค่าให้กับตัวเองแต่กลับพบว่าความสุขในการทำงานค่อยๆลดลงจากคำพูดการกระทำหรือการตัดสินใจที่ไม่เป็นธรรมของคนที่เป็นเจ้านาย บางวันเราอาจรู้สึกเหมือนต้องต่อสู้เอาตัวรอดมากกว่าที่จะได้เรียนรู้และพัฒนาทุกการพบเจอหรือทุกสถานการณ์เล็กๆน้อยๆกลับกลายเป็นความเครียดสะสมทำให้เราอึดอัดกดดันและเหนื่อยล้าทั้งร่างกายและจิตใจบ่อยครั้งเราถึงกับเริ่มสงสัยในตัวเองค่ะรู้สึกว่าเราไม่ดีพอหรือแม้กระทั่งลังเลว่างานที่เรารักนั้นยังคุ้มค่าที่จะทำอยู่หรือไม่ สิ่งเหล่านี้คือความทุกข์เล็กๆที่รวมตัวกันจนกลายเป็นภาระหนักบนหัวใจของเรา ยิ่งไปกว่านั้นการต้องอยู่กับหัวหน้าท็อกซิกไม่เพียงแต่จะส่งผลต่อความเครียดในที่ทำงานเท่านั้น แต่วงจรความเป็นพิษนี้ยังแผ่ขยายออกไป และสามารถส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อสุขภาพกายสุขภาพใจ และก็ความสัมพันธ์รอบตัวเราด้วย การทนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยแรงกดดันและคำพูดด้านลบนานๆ ไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้าทางอารมณ์เท่านั้น แต่มันยังทำให้เราค่อยๆสูญเสียความมั่นใจในตัวเองอย่างช้าๆ ความคิดสร้างสรรค์ที่เคยมีอาจลดลงอย่างน่าใจหาย ที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือความสุขในชีวิตประจำวันของเราก็อาจค่อยๆเลือนหายไปด้วยก่อนที่เราจะปล่อยให้ความทุกข์กัดกินและบั่นทอนเราไปมากกว่านี้ ถึงเวลาแล้วค่ะที่เราจะมาทำความเข้าใจกับเรื่องนี้อย่างลึกซึ้งในพอดแคสต์ตอนนี้เราจะมามองลึกลงไปถึงธรรมชาติของหัวหน้าท็อกซิกว่ามีพฤติกรรมลักษณะและรูปแบบการกระทำที่ส่งผลกระทบต่อเราอย่างไรบ้างเราจะวิเคราะห์ผลกระทบที่แท้จริงที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพกายสุขภาพใจและความสุขในชีวิตส่วนตัวของเราและที่สำคัญที่สุดคือเราจะมาสำรวจแนวทางจัดการความทุกข์นี้ด้วยหลักธรรมะที่จะช่วยให้เรารับมือกับแรงกดดันและสภาพแวดล้อมเป็นพิษได้อย่างมีสติเพื่อรักษาสุขภาพใจของเราไว้นั่นเองค่ะเพราะความจริงที่เราต้องยอมรับก็คือเราอาจไม่สามารถเปลี่ยนเจ้านายหรือสภาพแวดล้อมภายนอกได้ทั้งหมดแต่เรามีอำนาจเต็มที่ในการเปลี่ยนวิธีที่เรามองและตอบสนองต่อสถานการณ์นั้นๆด้วยการใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือ เราจะทำให้หัวใจเราเบาขึ้น มีสติและไม่ปล่อยให้ความโกรธ ความกังวล หรือความทุกข์เหล่านั้นเข้ามาครอบงำชีวิต นี่คือการค้นพบพื้นที่ปลอดภัยที่แท้จริงภายในใจของเราเองค่ะ ก่อนที่เราจะหาทางรับมือกับความทุกข์นี้ เราต้องเข้าใจธรรมชาติของหัวหน้าก่อนค่ะ หลายคนคงเคยถามตัวเองว่าทำไมหัวหน้าเราถึงเป็นแบบนี้ หรือทำไมเขาต้องทำร้ายเราด้วยคำพูดและการกระทำแบบนี้ ความจริงก็คือหัวหน้าท็อกซิกมักมีลักษณะที่ซับซ้อนและมีรูปแบบที่หลากหลายซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นกลุ่มหลักๆได้ดังนี้ค่ะกลุ่มแรกคือกดดันและวิจารณ์รุนแรงหัวหน้ากลุ่มนี้มักจะพูดจาทำร้ายความรู้สึกของลูกน้องโดยไม่เห็นคุณค่าในสิ่งที่เราทำพวกเขาอาจตำหนิต่อหน้าทานกำนันหรือใช้คำพูดที่บั่นทอนกำลังใจจนทำให้เรารู้สึกว่าไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนผลลัพธ์ก็ไม่เคยดีพอกลุ่มที่2คือการชอบควบคุมทุกอย่างหัวหน้าประเภทนี้จะเข้ามายุ่งกับทุกรายละเอียดของงานทำให้เรารู้สึกไร้อิสระถูกจับตาอยู่ตลอดเวลาและไม่ได้รับความไว้วางใจในการตัดสินใจใดๆเลยซึ่งทำให้เราไม่สามารถแสดงศักยภาพของตัวเองออกมาได้เต็มที่กลุ่มที่3คือการชอบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางและขาดความรับผิดชอบพวกเขามักจะใส่ความผิดทั้งหมดให้เราเมื่อเกิดปัญหาแต่กลับรับความดีความชอบไปทั้งหมดเมื่อมีผลงานดีหัวหน้าเหล่านี้ไม่สามารถยอมรับความผิดพลาดของตัวเองได้ทำให้ลูกน้องกลายเป็นที่รองรับอารมณ์และเป็นแพ้รับบาปอยู่เสมอและเหตุผลที่น่าสนใจก็คือหลายครั้งพฤติกรรมท็อกซิกเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจที่จะทำร้ายเราโดยตรงแต่อาจเกิดจากความไม่มั่นคงในตัวเองของเขา
หรือความเครียดที่เขาไม่ได้จัดการอย่างเหมาะสมซึ่งเมื่อถูกส่งต่อมาถึงเราสิ่งเหล่านี้จึงกลายเป็นแรงกดดันและความทุกข์ที่ค่อยๆสะสมในใจของเราอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นั่นเองค่ะแล้วความกดดันที่เกิดจากหัวหน้าท็อกซิกเหล่านี้ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างไรบ้างการทนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นพิษนานๆไม่ได้จบแค่ที่โต๊ะทำงานแต่กลับส่งผลกระทบอย่างรุนแรงต่อชีวิตในหลายด้านจนคุณไม่อาจทันสังเกตได้ไม่ว่าจะเป็นความเครียดสะสมที่พังทั้งร่างกายและจิตใจเราจะเริ่มมีอาการนอนไม่หลับหรือหลับไม่สนิทคิดถึงเรื่องงานซ้ำๆก่อนนอนจนทำให้ในวันถัดไปเราหงุดหงิดง่ายและไม่มีสมาธิในการใช้ชีวิตและความมั่นใจที่ลดลงอย่างน่าใจหายเมื่อถูกวิจารณ์อย่างรุนแรงซ้ำๆหรือถูกควบคุมมากเกินไปเราจะเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองทำอะไรก็กลัวว่าจะผิดไปหมดพาให้รู้สึกว่าตัวเองไม่เก่งไม่มีความสามารถอย่างที่เคยเป็นนอกจากนี้ความสุขในการใช้ชีวิตก็เลือนหายไปงานที่เคยสนุกท้าทายและเป็นความภูมิใจของเราค่อยๆกลายเป็นภาระที่เราต้องแบกรับความตึงเครียดในที่ทำงานถูกลากตามไปในทุกกิจกรรมของชีวิตทำให้ความสุขในชีวิตประจำวันของเราลดลงอย่างน่าใจหายนอกจากนี้ยังส่งผลต่อความสัมพันธ์รอบตัวด้วยเมื่อความเครียดเต็มเปี่ยมเราก็จะนำเอาอารมณ์ด้านลบเหล่านั้นกลับบ้านไปด้วยเราอาจอารมณ์เสียหรือหงุดหงิดใส่ครอบครัวคนรักหรือเพื่อนๆโดยไม่ตั้งใจทำให้ความสัมพันธ์ที่ควรจะเป็นแหล่งพักใจกลับกลายเป็นพื้นที่แห่งความตึงเครียดแทนเมื่อเราเข้าใจที่มาของปัญหาและเห็นผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วสิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะทำได้ก็คือการหันกลับมาจัดการกับความทุกข์ที่เกิดขึ้นในใจของเราเองซึ่งหลักธรรมมีแนวทางที่เรียบง่ายข้อ 1. สังเกตและอยู่กับสติหรือการรับรู้ความรู้สึกสิ่งแรกและสำคัญที่สุดคือการฝึกฝนสติให้ทำงานทันทีที่เราเผชิญหน้ากับสถานการณ์กดดันหรือคำพูดที่ทำร้ายใจแทนที่จะปล่อยให้ปฏิกิริยาอัตโนมัติเช่นความโกรธหรือการอยากตอบโต้พุ่งออกมาให้เราหยุดทุกอย่างไว้ชั่วขณะและสังเกตว่าณตอนนั้นใจเรารู้สึกอย่างไรความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพียงแค่สภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นและดับไปเราต้องไม่พยายามปฏิเสธความรู้สึกเหล่านั้นแต่ยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าตอนนี้ใจฉันกำลังรู้สึกโกรธมากฉันกำลังรู้สึกเสียใจหรือกังวลกับคำพูดนี้การยอมรับนี้ไม่ใช่การยอมแพ้แต่คือการที่เรารู้ทันตัวเองซึ่งเป็นขั้นตอนแรกของการถอนตัวออกจากความทุกข์เพราะเมื่อเรายอมรับความรู้สึกแล้วเราจะสามารถมองเห็นมันในฐานะผู้สังเกตการณ์ทำให้เราไม่ถูกความรู้สึกนั้นครอบงำเราจะเริ่มแยกตัวเองออกจากความรู้สึกนั้นได้และทำให้มีช่องว่างพอที่จะเลือกวิธีการตอบสนองที่ดีกว่าแทนที่จะตอบโต้ออกไปด้วยอารมณ์ค่ะข้อ 2. ฝึกอุเบกขาหรือความวางใจเป็นกลางเมื่อเราฝึกสังเกตสติและรู้ทันความรู้สึกโกรธหรือกังวลของเราได้แล้วขั้นต่อไปในการจัดการความทุกข์คือการฝึกอุเบกขาหรือความวางใจเป็นกลางซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญที่จะเข้ามาช่วยเป็นเกราะป้องกันใจของเราไม่ให้ถูกทำลายจากคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นค่ะอุเบกขาในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงการเพิกเฉยหรือปล่อยปละละเลยปัญหานะคะแต่หมายถึงการใจเย็นและไม่ยึดติดกับความดีหรือไม่ดีของผู้อื่นหรือพูดง่ายๆก็คือการไม่เอาใจเข้าไปผูกติดหรือแกว่งไกวไปตามอารมณ์ที่คนอื่นสร้างขึ้นมาค่ะไม่ว่าหัวหน้าจะแสดงพฤติกรรมท็อกซิกวิจารณ์รุนแรงอย่างไรหรือแม้แต่วันที่เขาอาจจะเผลอชมเชยเราบ้างก็ตามการฝึกอุเบกขาจะช่วยให้เราวางใจเป็นกลางเรามองเห็นการกระทำเหล่านั้นเป็นเพียงเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นจากตัวเขาเองซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเข้าไปควบคุมหรือแก้ไขได้ความจริงที่ธรรมะสอนเราคือเราไม่สามารถควบคุมหัวหน้าหรือเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นพิษของเขาได้แต่สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์แบบคือท่าทีและจิตใจของเราเองการใช้อุเบกขาจึงเป็นการรักษาระยะห่างทางอารมณ์เราเรียนรู้ที่จะปล่อยให้คำพูดที่ไม่เป็นธรรมเหล่านั้นผ่านเข้ามาในหูของเราได้แต่เราไม่จำเป็นต้องอนุญาตให้คำพูดเหล่านั้นเข้ามาทำลายความสงบภายในใจของเราด้วยการวางใจเป็นกลางเราจะสามารถมองเห็นพฤติกรรมท็อกซิกของหัวหน้าเป็นเพียงปัญหาของเขา
ที่เขาเองก็ยังจัดการกับตัวเองไม่ได้เราจึงไม่นำเอาภาระทางอารมณ์นั้นมาแบกไว้บนหัวใจของเราทำให้ใจเราเบาขึ้นและมีสติพร้อมที่จะตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างชาญฉลาดแทนที่จะตอบโต้ออกไปด้วยความโกรธหรือความกังวลค่ะ 3. วางความคาดหวังหลังจากที่เราได้ฝึกรู้ทันด้วยสติและวางใจเป็นกลางด้วยอุเบกขาแล้วขั้นตอนที่ 3 คือการจัดการกับต้นตอของความทุกข์ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งนั่นคือความคาดหวังค่ะความทุกข์ส่วนใหญ่ที่เราแบกรับไว้มักเกิดจากการที่เราสร้างภาพในอุดมคติไว้ในใจแล้วคาดหวังอย่างหนักแน่นว่าหัวหน้าจะต้องทำดีกับเราเขาจะต้องเห็นคุณค่าในงานของเราหรือเขาจะต้องมีความยุติธรรมและเป็นผู้นำที่ดีแต่ในเมื่อความเป็นจริงไม่ได้เป็นไปตามที่จิตใจเรากำหนดหรือยึดมั่นความผิดหวังก็จะแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธความเศร้าและความทุกข์ทันทีการฝึกวางความคาดหวังจึงเป็นการปลดล็อกตัวเองออกจากพันธนาการนี้เราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางความคิดที่ว่าคนอื่นต้องเป็นไปตามที่เราอยากให้เป็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เราควบคุมไม่ได้เลยอย่างหัวหน้างานเมื่อเราลดความยึดมั่นลดการตัดสินว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ถูกต้องตามมาตรฐานของเราใจของเราจะเบาสงบขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเพราะเราอนุญาตให้สิ่งต่างๆเป็นไปตามเหตุปัจจัยของมันเองเราเข้าใจว่าหัวหน้ามีพฤติกรรมท็อกซิกเพราะเขามีความทุกข์มีปัญหาหรือมีภูมิหลังของเขาเองซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องของเขาการที่เราเลือกที่จะไม่เข้าไปคาดหวังว่าจะได้รับสิ่งดีๆจากคนที่เป็นพิษก็เท่ากับเป็นการปกป้องใจตัวเองอย่างชาญฉลาดทำให้เราไม่ต้องนำใจไปผูกไว้กับความผันผวนทางอารมณ์ของคนอื่นอีกต่อไปค่ะ 4. แบ่งปันและระบายอย่างสร้างสรรค์แม้เราจะฝึกสติอุเบกขาและวางความคาดหวังได้ดีเพียงใดแต่เราก็เป็นมนุษย์ที่ต้องมีการระบายอารมณ์ออกไปบ้างการปล่อยให้ความรู้สึกด้านลบสะสมอยู่ในใจคนเดียวโดยไม่มีทางออกเลยจะยิ่งทำให้ความทุกข์นั้นหนักอึ้งและกัดกินสุขภาพจิตของเรามากขึ้นเรื่อยๆการระบายความรู้สึกจึงเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากในการจัดการพลังงานด้านลบอย่างสร้างสรรค์โดยมี2แนวทางหลักที่คุณสามารถทำได้ดังนี้ค่ะแนวทางแรกก็คือการพูดคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ไว้ใจได้ค่ะการได้แบ่งปันประสบการณ์กับเพื่อนร่วมงานที่เราเชื่อใจและก็เข้าใจสถานการณ์เดียวกันจะช่วยให้เรารู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียวในสมรภูมินี้การรับรู้ว่าคนอื่นก็เจอปัญหาเดียวกันจะช่วยลดความโดดเดี่ยวและเป็นการยืนยันว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เป็นความผิดของเราเลยจริงๆอย่างไรก็ตามสิ่งสำคัญคือต้องเลือกคนที่ไว้ใจได้จริงๆเพื่อหลีกเลี่ยงการสร้างดราม่าหรือการนำเรื่องไปขยายความจนสถานการณ์แย่ลงนะคะส่วนแนวทางที่2ก็คือการจดบันทึกความคิดความรู้สึกหากคุณไม่สะดวกใจที่จะพูดคุยกับใครการจดบันทึกทุกความคิดความรู้สึกความโกรธหรือความกังวลที่เกิดขึ้นในแต่ละวันก็เป็นเหมือนการเทขยะทางอารมณ์ออกจากใจอย่างปลอดภัยค่ะการจดบันทึกช่วยให้เราได้ทบทวนและทำความเข้าใจกับรูปแบบความทุกข์ที่เกิดขึ้นเมื่อเราได้มองเห็นปัญหาบนหน้ากระดาษอย่างเป็นรูปธรรมมันจะช่วยให้เราจัดระเบียบความคิดและไม่ปล่อยให้ความทุกข์เหล่านั้นเข้ามาคลุมคลั่งอยู่ในหัวของเราตลอดเวลาค่ะนอกเหนือจากการระบายออกอย่างสร้างสรรค์แล้วสิ่งสุดท้ายที่เราจะนำมาใช้เป็นเครื่องมือประจำใจคือการกลับมาที่ลมหายใจและการฝึกสมาธินั่นเองค่ะหลายคนอาจมองว่าการทำสมาธิเป็นเรื่องยากหรือต้องใช้เวลานานแต่ความจริงคือการฝึกสมาธิและการหายใจลึกๆเพียงแค่ 5-10 นาทีต่อวันก็สามารถช่วยสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ให้กับจิตใจของเราได้แล้วลองจินตนาการดูนะคะว่าในช่วงที่คุณรู้สึกเครียดจัดหรือเพิ่งโดนตำหนิอย่างรุนแรงสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือใจเราวุ่นวายและลมหายใจตื้นเขินการฝึกหายใจเข้าออกลึกๆอย่างช้าๆอย่างมีสติจะเป็นเหมือนการกดปุ่มหยุดชั่วคราวให้กับสมองที่กำลังร้อนรุ่มค่ะเมื่อเราให้ความสนใจอยู่กับลมหายใจแทนที่จะเป็นคำพูดด้านลบของหัวหน้าใจเราจะสงบลงอย่างรวดเร็วและเมื่อใจสงบแล้วเราจะสามารถมองสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นความคิดที่ว่าฉันไม่ดีพอหรือฉันต้องโกรธจะค่อยๆจางหายไปค่ะการทำสมาธิอย่างสม่ำเสมอจึงไม่ใช่แค่การผ่อนคลายแต่คือการเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับจิตใจ
ทำให้เรามีสติที่มั่นคงมากขึ้นในการเผชิญหน้ากับความกดดันเมื่อใจเราสงบเราจะสามารถตัดสินใจและรับมือกับหัวหน้าท็อกซิกได้อย่างชาญฉลาดมีเหตุผลและเป็นมืออาชีพมากขึ้นโดยไม่ปล่อยให้ความทุกข์หรืออารมณ์เข้ามาบงการการกระทำของเราค่ะนอกเหนือจากการบำบัดรักษาใจด้วยหลักธรรมทั้ง5ข้อแล้วเรายังมีแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรมเพื่อนำไปใช้เสริมสร้างชีวิตการทำงานให้เราสามารถยืนหยัดและทำงานอย่างมีประสิทธิภาพได้โดยที่ไม่ถูกหัวหน้าท็อกซิกและทำลายพลังงานของเราไปจนหมดค่ะข้อแรกคือเลือกการสื่อสารอย่างชาญฉลาดเมื่อต้องเผชิญหน้ากับหัวหน้าควรฝึกการพูดให้ชัดเจนกระชับและมีหลักฐานรองรับการตอบโต้ออกไปด้วยความโกรธหรือใช้อารมณ์จะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงและทำให้คุณเสียเปรียบแต่เมื่อคุณสื่อสารด้วยเหตุผลและสติโดยที่ใจยังคงความสงบไว้ได้จากการฝึกสมาธิคุณจะสามารถรักษาความเป็นมืออาชีพและปกป้องตัวเองได้อย่างมีชั้นเชิงค่ะข้อต่อมาคือตั้งขอบเขตที่ชัดเจนให้ตัวเองค่ะเราต้องเรียนรู้ที่จะทำงานเต็มที่ตามความรับผิดชอบแต่ไม่ยอมให้ความทุกข์หรือความคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผลของคนอื่นเข้ามาสะสมในพื้นที่ส่วนตัวของเราค่ะรวมถึงการไม่ตอบอีเมลนอกเวลาทำงานหากไม่จำเป็นเร่งด่วนการจำกัดเวลาในการคิดถึงเรื่องงานหลังเลิกงานและการกล้าที่จะปฏิเสธงานที่เกินขีดจำกัดหากเรารู้ว่ามันจะทำให้เราเสียสุขภาพจิตข้อต่อมาคือหาความสุขเล็กๆในงานค่ะอย่าปล่อยให้ความดีความชอบหรือความสุขในการทำงานถูกกำหนดด้วยคำพูดของหัวหน้าเพียงคนเดียวให้เรามองหาสิ่งที่เราสามารถทำได้ดีและชื่นชมตัวเองกับความสำเร็จเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในแต่ละวันการค้นพบคุณค่าในงานและในตัวเองจะช่วยให้เรามีพลังภายในที่แข็งแกร่งพอที่จะไม่ถูกสั่นคลอนจากคำวิจารณ์ที่ไม่เป็นธรรมค่ะเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์ในตอนนี้แล้วค่ะหวังว่าทุกท่านจะได้ค้นพบเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยให้เราสามารถอยู่รอดและเจริญเติบโตได้แม้ต้องเผชิญกับโลกของการทำงานที่ไม่สมบูรณ์แบบนี้นะคะสิ่งที่น่าจดจำที่สุดจากทุกเรื่องที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้ก็คือเราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้และเราไม่สามารถทำให้โลกภายนอกเป็นไปตามที่เราต้องการได้เสมอไปแต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีที่เรามองและวิธีที่เราตอบสนองต่อสิ่งเหล่านั้นได้เสมอค่ะอยากจะขอฝากไว้ว่าใจของเราคือสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะอย่าปล่อยให้ความโกรธความกังวลหรือความอายุติธรรมจากคนอื่นเข้ามาทำลายความสงบและคุณค่าในตัวคุณค่ะการฝึกให้ใจสงบเบาและมีสติคือการสร้างป้อมปราการภายในที่แข็งแกร่งที่สุดเมื่อใจเรามั่นคงเราจะสามารถผ่านทุกความยากลำบากไปได้โดยไม่เสียความเป็นตัวเองไปขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านสามารถรักษาสุขภาพใจของตัวเองให้ดีที่สุดในทุกวันทำงานนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังทำวันนี้ทำดีทุกวันค่ะแล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีค่ะ